สองหลังนี้ก็คือเป็นของพี่น้องของพี่แมนเหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะจะเป็นของเจ้กับเฮียค่ะที่แบบอยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนพื้นที่แถวนี้มันเป็นเหมือนร้านขายวัสดุก่อสร้างที่เป็นธุรกิจของครอบครัวพี่แมนค่ะพอเหมือนหยุดการทำร้านเนี่ยค่ะก็เลยมาเหมือนแบ่งแปลงที่ดินเป็นบ้านของลูกก็คือเดี๋ยวก็จะมีหลายๆหลังตอนนี้เราเห็น3หลังแล้วใช่ค่ะก็ตามลูกมีลูกอยู่6คนก็เดี๋ยวจะมีอยู่6หลังแล้วทั้ง6หลังนี้ก็คือจ๋ากับพี่แมนที่เป็นสถาปนิกก็ช่วยกันออกแบบให้หมดเลยป่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นพี่แมนออกแบบตัวจ๋ากับพี่แมนจะร่วมออกแบบเฉพาะแบบหลังนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลังเรียกว่าเป็นหลังของจ๋าของพี่แมนเลยตรงนะครับทีนี้ให้จ๋าเริ่มเล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยพอต้องสร้างบ้านหลังนี้มีโจทย์หรือว่ามีสิ่งที่เราเอามาใช้ในการออกแบบยังไงบ้างทั้งเรื่องของไซส์เรื่องของข้างๆเขามีบ้านสไตล์ไหนมาก่อนแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะจริงๆหลักๆโดยรวมก็คำนึงถึงแบบแดดลมฝนทั่วไปตามหลักปกตินะคะแต่ว่าในเรื่องของงานดีไซน์ค่ะด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเรา2คนนะคะเป็นคนค่อนข้างจะเรียบง่ายค่ะก็เลยสะท้อนออกมาในเรื่องของการออกแบบที่ดูเรียบง่ายที่แบบสะท้อนความเป็นตัวเองประมาณนึงแล้วก็สะท้อนเหมือนไลฟ์สไตล์ด้วยแล้วก็ความชอบในเรื่องของการดีไซน์พวกเทสต่างๆในการออกแบบไปด้วยค่ะครับอย่างสิ่งที่เราเห็นเอาเป็นเรื่องของ exterior design ก่อนละกันคือจะเห็นว่ามันจะมีส่วนของฟาซาดที่โดดเด่นที่ใช้เป็นแบบบล็อกแก้วแล้วก็ตัวฟอร์มบ้านอะไรแบบนี้มันเกิดจากอะไรฮะจริงๆตัวฟอร์มบ้านตั้งต้นเลยอาจจะมาจากแบบพื้นฐานของฮวงจุ้ยทั้ง2ครอบครัวที่ต้องเป็นแบบว่ากลุ่มก้อนของหลังคาแบบชิ้นเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกหรือเจาะคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นฮวงจุ้ยที่แบบที่บ้านแต่ละทั้ง2คนเชื่อในแบบนั้นแบบไม่แตกแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของตัวฟอร์มอาคารที่แบบจะดูแบบเรียบง่ายค่ะมีคอร์ดตัว C ตัว O อะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยจริงๆส่วนตัวชอบค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช่โอเคก็ตัวบล็อกแก้วค่ะมันจะเป็นเหมือนตัวแทนของวัสดุที่เหมือนมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับภายนอกได้รับแสงธรรมชาติได้ค่ะแล้วก็เมื่อเราอยู่ข้างในเราก็ยังได้แสงธรรมชาติด้วยแล้วยังมองเห็นข้างนอกแบบเรือนรางแต่ว่าสร้างความเป็น private ในการอยู่อาศัยค่ะแต่ว่า proportion ที่เลือกใช้มันก็จะเป็นผืนผ้านะก็จะดูแปลกตาเหมือนกันแล้วก็เอามาเรียงเป็นแบบตั้งๆด้วยที่สำคัญมันมีการเว้นจังหวะช่องว่างอะไรแบบนี้ตรงนี้มันเกิดจากอะไรจริงๆการเว้นจังหวะเหมือนพื้นฐานพอมันเป็นแก้วค่ะเวลามันโดนความร้อนมันจะมีการอมความร้อนแล้วก็ระบายความร้อนประมาณนึงการที่เราเจาะเป็นช่องมันก็คือจะช่วยระบายความร้อนของส่วนของตัวระเบียงด้วยค่ะแล้วก็เหมือนสร้างแพทเทิร์นให้มันดูแบบมีดีไซน์น่าสนใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้รู้สึกทึบตันจนเกินไปกับมีการเอาตัวเข้ามุมอันนี้ค่ะมาเบรกบางส่วนมันก็จะได้เหมือนมิติแล้วก็มีแสงสะท้อนจากข้างในอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนลูกเล่นของตัวการสะท้อนของแสงที่แบบแตกต่างกันระหว่างบล็อกปกติกับบล็อกที่เป็นแบบเข้ามุมค่ะเราออกมาอยู่ตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชีวิตได้คนอื่นก็แบบมองไม่ค่อยเห็นทีนี้ในการออกแบบบ้านหลังนี้เนี่ยเห็นว่ามีการคำนึงเรื่องของทิศทางแบบค่อนข้างเยอะเลยถ้าให้เล่าเรื่องทิศอีกทีนึงว่าแบบด้านไหนเป็นทิศอะไรแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเราเลือกที่จะวางแปลนหรือวางผังยังไงบ้างครับค่ะจริงๆถ้าวางขอบเขตที่ดินบ้านมันอาจจะไม่ได้วางถูกเสมอไปค่ะเพราะว่าด้วยตัวที่ดินมันเป็นด้านยาวหันทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกค่ะหน้าบ้านปัจจุบันก็คือหันทางทิศเหนือหลังบ้านเป็นทิศใต้ใช่ค่ะหน้าบ้านด้วยความเป็นแบบทิศเหนือค่ะเราจะเหมือนเน้นรับแสงธรรมชาติทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเป็นแสงดียามเช้าไปจนถึงด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะที่เป็นทิศตะวันออกก็คือเราจะวางห้องนอนทั้งหมดเพื่อให้เทควิวทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเนี่ยเป็นหลักเพื่อให้แสงเข้ามาส่วนทางทิศตะวันตกค่ะจะเป็นด้านที่เจาะช่องเปิดน้อยที่สุดส่วน planning ข้างในก็มีการเอาตัวบันไดที่เป็นบันไดยาวตลอดแนวค่ะเพื่อจะบล็อกไม่ให้เหมือนความร้อนเข้ามาสู่พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยโดยตรงค่ะคือออกแบบถูกต้องแล้วก็ใช้ประโยชน์ถูกต้องถูกใจแล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติเต็มที่ใช่ก็จะมีด้านหลังที่เป็นทิศใต้ค่ะที่จะได้แดดร้อนตลอดวันหน่อยก็เลยจะเป็นแบบเหมือนเอาพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่ะดึงมาเป็น private garden ให้มันแบบ blocking ตัวความร้อนแล้วก็ยังได้วิว take view แล้วก็มีส่วนตัวอยู่ข้างหลังโอเคเลยครับก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนี่ยเดี๋ยวให้จ๋าพูดถึงพื้นที่ด้านหน้าแล้วก็โดยรอบบ้านหนึ่งจะเห็นว่ามีการเป็นพื้นที่ไว้สำหรับหลายฟังก์ชันเหมือนกันนะใช่ค่ะก็จริงๆด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนจอดรถ3คันเนี่ยค่ะแล้วก็ขึ้นสเต็ปนึงเป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นเหมือน entrance terrace ค่ะแล้วก็เข้าไปสู่ตัวบ้านเหมือนแยกสเต็ปกันเอาไว้อันก็เป็นห่วงจุ้ยของครอบครัวเหมือนกันมีเรื่องห่วงจุ้ยอีกแล้วใช่ค่ะทางทิศตะวันตกค่ะก็จะเน้นเหมือนการดูแล maintenance ง่ายๆเลยก็คือเหมือนเป็นการเหมือนวางแผ่นพื้นแล้วก็โรยกรวดธรรมดาค่ะเพราะว่าด้านนั้นเราไม่ได้เปิด take view กับสวนเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันเป็นทางทิศตะวันตกค่ะแล้วก็ฝั่งนี้บ้างมีสวนด้วยนะใช่
ฝั่งนี้จะเป็นส่วนที่เหมือนให้ห้องนอนชั้นหนึ่งอะค่ะใช้ในการเทควิวแล้วก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติเหมือนในระยะยาวถ้ายามแก่เฒ่ามาอยู่ในห้องนี้ค่ะมันก็จะได้เหมือนเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมือนเอื้อต่อการใช้ชีวิตแล้วก็สามารถแบบคอนเนคกับต้นไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าไอ้ตรงพื้นตรงนี้ที่ยกขึ้นมาก็คือเป็นเหมือนระเบียงของห้องนอนเลยใช่ก้อนตรงนี้คือก้อนห้องนอนเลยที่อยู่ด้านหลังไอ้ตัวที่เก็บของตรงนี้ใช่ค่ะก็จริงๆตัวระเบียงตรงนี้ค่ะถ้าในอนาคตจริงๆอะค่ะแล้วมีการใช้วีลแชร์เราก็อาจจะเสริมเพิ่มเติมต่อมาเป็นทางลาดที่เชื่อมต่อกับทางที่จอดรถนะคะเพื่อว่าขึ้นเข้าห้องได้เลยใช่ค่ะถ้าฉุกเฉินอะไรเงี้ยในการเอาเข้าเอาออกมันก็จะได้เหมือนเป็นระยะทางสั้นที่สุดค่ะแล้วก็ช่วยเหลือได้เร็วที่สุดด้วยค่ะครับแล้วก็ข้างๆจริงๆก็คือมีประตูสำหรับคนเดินเข้าไปด้วยอันนี้เป็นเหมือนทางเซอร์วิสเหมือนกันใช่ค่ะก็คือตรงพุ่งเข้าไปข้างหลังบ้านได้เลยใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากนี้ให้จ๋าพาเข้าไปดูภายในบ้านกันต่อนะครับได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่โฟเย่นะครับซึ่งกว้างเลยแล้วก็เข้ามาได้เป็นดับเบิลวอลลุ่มด้วยใช่ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่หน้าบ้านที่แบบมันดูโปร่งนะแล้วก็เห็นว่ามีการเจาะช่องแสงหลายจุดเลยเนี่ยหลายด้านหน้าเลยเล่าให้ฟังถึงแนวคิดการแบบตรงนี้หน่อยฮะจริงๆตรงนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่ transition space ที่เหมือนเชื่อมกับภายนอกกับภายในบ้านนะคะก็คือเหมือนอยากจะให้มีการดึงพื้นที่สีเขียวเข้ามาแล้วก็มีการเจาะตัว void ตรงนี้ค่ะให้มันเป็นเหมือน double space อันนี้ก็คือเหมือนในเรื่องของหลักการฮวงจุ้ยที่เหมือนพี่ชายพี่แมนช่วยดูมาด้วยค่ะแล้วตัวพี่แมนเขาก็ชอบพื้นที่ที่เป็น transition แบบมีต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็เผื่อนั่งอ่านหนังสือชิลๆอะไรตรงนี้ได้ค่ะที่จ๋าบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเกิดอธิบายเพิ่มเติมเลยว่าแล้วอย่างในมุมที่จ๋ากับพี่แมนเองเป็นสถาปนิกจริงๆบางคนก็อาจจะมีแนวคิดกับฮวงจุ้ยในแบบที่แตกต่างกันไปอย่างสำหรับเราเองเนี่ยเรามีการเวทหรือบาลานซ์ไหมว่าโอเคฮวงจุ้ยแบบไหนที่เรายอมที่จะปรับเปลี่ยนดีไซน์เราได้แต่แบบไหนที่แบบมันไม่ make sense หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆถ้าโดยส่วนใหญ่อะค่ะเหมือนหลักการทางฮวงจุ้ยที่เขาทำมาบางทีเขาก็จะมีแบบหลักการที่เหมือนเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอยู่แล้วค่ะด้วยความที่ตัวจ๋าก็มีทำบ้านกับลูกค้ามาค่ะก็จะมีฮวงจุ้ยค่อนข้างที่จะหลายศาสตร์แต่ศาสตร์ที่เราจะเหมือนเชื่อแล้วมาประยุกต์ใช้งานจริงอะค่ะมันก็ส่วนมากมันจะไปค่อนข้างที่จะไปทางเดียวกับรูปแบบที่ควรจะดีไซน์ไปอยู่แล้วค่ะอย่างการดีไซน์เหมือนมีพื้นที่ที่มันเป็น wide open อะมันก็สร้างสเปซที่มันดูรู้สึกว่าความโปร่งโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อนข้างที่จะชอบพื้นที่อะไรประมาณนี้อยู่แล้วหรือว่าการเปิดช่องเปิดเชื่อมกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถสะท้อนออกมาในงานสถาปัตยกรรมให้แบบดูมีแสงธรรมชาติเข้ามาภายในอาคารตลอดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับซึ่งจริงๆอย่างในเชิงฮวงจุ้ยที่บอกว่าเป็นพี่ชายของพี่แมนเนี่ยเขาอธิบายว่ายังไงครับเป็นแบบพลังงานหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนพอมันเป็นโถงรับอะค่ะมันจะเป็นเหมือนโถงรับพลังงานแล้วก็เหมือนเก็บกลับเข้าไปในตัวบ้านค่ะครับเอาจริงๆก็ถือว่าถ้าเรามองในเชิงฮวงจุ้ยก็แบบหนึ่งมองในเชิงสถาปัตยกรรมโอเคเราได้สเปซที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มได้แสงธรรมชาติอะไรแบบนี้เนาะใช่ใช่ก็ถือว่าโอเคเพียงแต่ถ้าอย่างในมุมพี่ก็จะรู้สึกว่าพื้นที่ด้านหน้าปกติโฟเย่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้คือแบบกว้างมากเราจะมีคำถามนิดนึงว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเสียเปล่าไหมแต่ถ้าสุดท้ายมีการมาใช้งานจริงๆก็โอเคใช่ค่ะครับทีนี้ถัดจากส่วนตรงนี้เนี่ยครับก็จะเห็นว่าก่อนจะเข้าไปสู่ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นบานเลื่อนที่กั้นอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ทำไมถึงต้องมีการกั้นแบ่งพื้นที่ด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องของความ private ความปลอดภัยด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนชั้นหนึ่งเรามีห้องนอนถ้าเกิดมีประตูหลักแล้วก็มีประตูนี้เป็น security อีกชั้นหนึ่งค่ะก็เหมือนเป็นประตู2ชั้นก่อนที่จะเข้าถึงห้องนอนค่ะแล้วก็จะได้แบ่งแยกสเปซเหมือนเป็นตรงนี้เป็นพื้นที่ transition แล้วก็เข้าไปสู่พื้นที่อยู่อาศัยจริงๆค่ะพอขยับไปนิดนึงเนี่ยจะเห็นว่าก็ยังคงมีพื้นที่สำหรับไอ้คเนกเป็นแบบเดย์เบสแบบนี้นะแล้วพี่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบกว้างในส่วนด้านหน้าเนี่ยจริงๆเหมือนพื้นฐานของการใช้ชีวิตกับเหมือนการเลี้ยงดูถูกเลี้ยงดูมาค่ะมันเป็นเหมือนพื้นที่ชั้นหนึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้แต่ละคนทำแต่ละกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะแต่สามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้หมดค่ะก็คือถ้ามีการใช้งานจริงๆพื้นที่ living ถ้าเกิดมีคนนั่งใช้งานค่ะตรงนี้มีคนนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการ connect อยู่เหมือนอยู่ร่วมกันใช้พื้นที่ร่วมกันอยู่ค่ะครับ
ก็ทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยเหมือนมีทางเลือก ในการที่จะไปนั่งแต่ละจุดได้มากขึ้นนะซึ่งมุมนี้เองก็ถือเป็นอีกมุมหนึ่งที่มีความน่าสนใจเพราะว่ามีการเอา Glassbox กลับมาใช้ด้วยนะใช่ค่ะก็เหมือนเรามีการดึงของรูปแบบของตัว Glassbox เนี่ยค่ะมาใช้หลายๆพื้นที่เพื่อให้มันดูเป็นเหมือนบ้านที่มีการเชื่อมต่อกับภายนอกของภายในค่ะตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ด้านบนตรงนี้ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นพื้นที่โถงที่จริงๆแล้วอากาศมันจะโฟลว์ขึ้นไปถึงชั้น3เลยค่ะด้วยความที่เอาดีไซน์จากด้านหน้าค่ะที่มีตัวของตัวซี่ที่อากาศสามารถไหลเวียนได้ชั้น2ตรงนี้มันก็จะเป็นอีก transition นึงก่อนเข้าห้องนอนที่เป็นห้องนอนมาสเตอร์ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างนึงก็คือไอ้ตัวบล็อกแก้วเนี่ยเหมือนมันแตกต่างกันไหมเหมือนอันนี้มันจะดูเรียบกว่าหรือเปล่าใช่ค่ะตัวข้างนอกอะค่ะมันจะเป็นบล็อกแก้วที่มีลายค่ะแต่ว่าถ้าข้างในมันจะเป็นบล็อกแก้วที่ใสๆที่สามารถมองสะท้อนได้คือข้างนอกเราต้องการความเป็น private ในบ้านค่ะการที่ใช้เป็นเหมือนมีลวดลายมันจะเบลอทำให้ข้างนอกไม่สามารถมองเห็นข้างในได้ชัดเจนค่ะแต่ถ้าข้างในเราต้องการ connect ทุกๆพื้นที่เข้าร่วมกันค่ะมันก็เลยเป็นการใช้ตัวใสเนี่ยค่ะขึ้นมาสกรีนไม่ให้แบบว่าเห็นเต็มๆไปแต่ว่าก็ยังสามารถสื่อสารเชื่อมต่อ connect กันได้อยู่ค่ะก็เป็นดีเทลของตัวบล็อกแก้วเนอะเราสามารถจะไปเลือกได้นอกจากมีหลายรูปทรงแล้วไอ้ข้างในมันก็สามารถเลือกได้อีกด้วยใช่ค่ะโอเคครับจากตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้จ่าพาเข้าไปดูด้านในซึ่งเราเห็นแล้วแหละว่าโทนสีของอินเทอร์เนียเนี่ยแบบละมุนมากก็เป็นโทนสีไม้ซอฟต์ๆแบบนี้ซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับอินทีเรียพี่รู้สึกว่ามันแบบละมุนซอฟต์มากเลยเป็นแบบไม้เทาๆขาวๆครีมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ตอนดีไซน์อินทีเรียนี่คือแบบเรามีการวางมูดแอนด์โทนอะไรไว้ยังไงบ้างฮะจริงๆเลือกยากมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนความชอบเรา2คนนะคะกว่ามันจะแบบมาลิงก์เจอตรงกลางก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ค่ะแต่ว่ารูปแบบที่คิดอะค่ะก็คือคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่าณวันนี้หรือ10ปี20ปีข้างหน้าค่ะเรายังอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะมันก็จะเป็นเหมือนดีไซน์ที่กลางๆค่ะอยู่ได้เหมือนแบบ long lasting อยู่ไปยาวๆค่ะอาจจะแบบไม่ค่อยเบื่อเมื่อแบบเวลาผ่านไปแล้วมันก็เป็นโทนสีที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นค่ะดูสะอาดสบายตาค่ะแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมแล้วก็รู้สึกเหมือนผ่อนคลายสบายอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเรื่องฮวงจุ้ยมันมีอย่างหนึ่งที่จ๋าเคยบอกพี่ก็คืออยากจะให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันรองรับการใช้งานในยาวๆเลยจนวันที่เราแบบแก่ชราไปด้วยเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะจริงๆหลักๆจะใช้ในพื้นที่ชั้น1เนี่ยนะคะถ้าสังเกตถ้าทั้งหมดทั้งฟลอร์ค่ะมันจะเป็นพื้นที่เหมือนสเต็ปเลสพื้นที่สเต็ปเดียวกันทั้งหมดเลยตั้งแต่ประตูหน้าบ้านทางเข้าค่ะคือถ้าอายุเราอะค่ะถึงวัยที่เราแบบต้องใช้รถเข็นหรือว่าเดินเหินไม่ถนัดอะค่ะเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระในบ้านของตัวเราได้ค่ะแล้วด้วยความเคยชินที่เราอาศัยอยู่ไปนานๆนะคะอุบัติเหตุหรือการลดความเสี่ยงในการลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งลดน้อยลงไปเท่าไหร่เพราะว่าเราแบบเคยชินกับพื้นที่ที่เราอยู่แล้วค่ะแล้วเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะดูในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักไว้อยู่แล้วค่ะก็คือพื้นที่ก็คือจะเชื่อมกันระหว่างข้างนอกกับข้างในตรงนี้ค่ะที่เป็นห้องนอนออกมาพื้นที่ข้างนอกเชื่อมกับห้องครัวแล้วก็เพนทรีอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถไปในทุกที่ด้วยตัวเองได้ค่ะแล้วก็ยังมีการเชื่อมต่อกับพื้นที่สีเขียวที่เป็นการเชื่อมต่อทางสายตาด้วยเป็นการเชื่อมต่อทางการเอาพืชพันธุ์อันนี้ค่ะมาใช้ในการปรุงอาหารหรือว่ามีกลิ่นที่จะทำให้เราสามารถคอนเนคกับต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวได้ค่ะอ๋อครับก็เป็นการคิดที่แบบว่ามันมีแบบซ้อนหลายศาสตร์เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อกี้พอเราย้อนกลับไปเรื่องของการวางแปลนตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะ open plan เป็น living dining แล้วก็ pantry นะใช่ค่ะทีนี้ให้จ๋าลงดีเทลเรื่องของอินทีเรียนิดนึงเราเลือกแบบพวกตัวลามิเนตตัวโต๊ะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอย่างผนังตรงนี้พี่เห็นก็คือน่าจะเป็นลามิเนตแต่มันคือลายมันจะเหมือนเป็นแบบหินขัดอะไรอย่างเงี้ยหน่อยๆเนาะใช่ค่ะจริงๆค่ะชอบความที่หินขัดอยู่กับตัวไม้ค่ะแต่ว่าถ้าใช้หินขัดเลยค่ะมันก็จะเป็นงานเปียกที่เหมือนทำค่อนข้างที่จะเลอะเทอะแล้วก็ยากพอสมควรค่ะก็เลยใช้เหมือนตัวแทนวัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้เป็นตัวลามิเนตที่มีลายหินขัดแล้วก็ตัวไม้ที่เลือกด้วยความที่ไม้มันมีหลายเฉดสีมากค่ะส่วนตัวแล้วจริงๆชอบเป็นไม้ที่ออกแบบอบอุ่นค่ะมันก็เลยจะเลือกเฉดไปทางที่แบบอ่อนมากๆนิดนึงค่ะ
ซึ่งแมททีเรียลที่อยู่ในบ้านนะคะมันมีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะก็จะมีแค่ตัวไม้เนี่ยค่ะที่เป็นตัวหลักที่ใช้กับทุกพื้นที่ตัวเทอร์โซอันนี้ค่ะก็คือใช้แค่เฉพาะชั้น1ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนอิเลเมนต์พวกผ้าม่านโทนสีอะไรเงี้ยที่จะคีปอยู่ในแบบสีครีมแล้วก็ขาวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะให้เฉดสีของสีครีมหรือสีตัวสีเทาอะค่ะเป็นอยู่ในเฉดสีเดียวกันค่ะเพราะว่าถ้าเทาอะก็จะไม่ได้เอาเป็นเทาที่ออกอมฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเทาอมครีมเพื่อให้มูดความละมุนอย่างเงี้ยค่ะมันดูเชื่อมต่อกันเป็นในเหมือนแบบเฉดสีที่เป็นเฉดเดียวกันค่ะครับคือปกติถ้ามันเป็นหินขัดเทราโซจริงๆเลยงานเปียกเลยเนี่ยอาจจะด้วยลายด้วยอะไรมันก็ไม่ละมุนเท่านี้นะใช่อันนี้มันก็จะดูแบบบางๆหน่อยถ้าเกิดจะมองเผินๆจะเป็นแบบเทาๆมีจุดๆขาวๆหน่อยก็ได้เลยแล้วอย่างผนังเนี่ยอันนี้สีเห็นว่ามันมีต่างด้วยเนอะใช่ค่ะจริงๆผนังตรงนี้ก็เป็นผนังทาสีค่ะแต่เราก็เหมือนใช้รุ่นที่มันสามารถทำความสะอาดง่ายเหมือนผ้าชุบน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้เลยค่ะแล้วก็ใช้ให้มันมีลูกเล่นโดยการเหมือนกรูฟล่อง PVC อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทาสีทับให้มันดูแบบมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนแพทเทิร์นมากขึ้นค่ะแล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนฝ้าก็คือฝ้าทั้งหมดอะค่ะเน้นเป็นสีขาวทั้งหมดค่ะก็คือเหมือนเพิ่มให้ภาพรวมมันดูสว่างสบายตาค่ะอันนี้ถามเล่นๆเพราะบางทีบางคนอาจจะชอบแบบว่าขอแบบว่ารหัสสีหน่อยได้ไหมอันนี้จ๋ารู้ไหมเนี่ย8442ค่ะอันนี้รู้จริงด้วยใช่โอ้จำได้เพราะบางทีบางคนถามแบบคอมเมนต์มาพี่อยากรู้จังเลยว่าสีผนังหน้าบ้านนี่สีอะไรพี่ก็ไม่รู้ตอบแกต้องไปถามสถาปนิกอันนี้ถึงขั้นกระจำได้เลยแต่ลองไปดูอาจจะไม่ได้เหมาะกับ8442เนี่ยจะไม่ได้เหมาะทุกคนนะใช่ก็ลองไปเทียบดูได้อย่างจ๋ามีวิธีการในการแบบดูยังไงไหมฮะเหมือนจริงๆถ้าสีผนังอะค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นบ้านทรงสว่างอะเฉดสีมันจะอยู่ประมาณ3เฉดสีที่ปลายไปทางโซนสว่างอันนี้มันอยู่ประมาณสีที่3ของตัวพัดสีนะคะถ้าดูด้วยสีจำได้ถึงขนาดสีที่3ของพัดสีเลยด้วยมันอาจจะดูแบบเข้มสำหรับบางคนนะคะแต่ส่วนตัวจ๋ารู้สึกว่ามันเท่านี้กำลังดีแต่จ๋าเบรกความที่มันค่อนข้างเข้มอะค่ะด้วยสีฟ้าที่มันขาวค่ะภาพรวมกับเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้มมากมันก็ยังดูอบอุ่นละมุนแต่ว่าถ้าเกิดโทนสี8442มันไปอยู่ในเหมือนพื้นที่ที่เป็นเหมือนไม้เข้มกว่านี้พื้นที่เข้มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะดูให้มิติที่มันดูแบบดูลุกไปทางเข้มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็ต้องเทียบหลายๆอันนะอย่างเมื่อกี้จริงๆมีคุยกับจ๋าว่าบางทีเราอาจจะเอาตัวแผ่นลามิเนตด้วยก็ได้สมมติแผ่นลามิเนตลายไม้อันนึงลามิเนตที่เป็นในตัวหินขัดอันนึงแล้วก็เทียบกับสีด้วยใช่ค่ะแต่จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาตาเรามาเห็นมันมีโอกาสที่แสงไลติ้งก็อย่างนึงแล้วก็อย่างนี้คือจ๋ามีการติดฟิล์มด้วยใช่ไหมฮะติดฟิล์มใช่ค่ะแต่อันนี้อาจจะเป็นความโรคจิตส่วนตัวเวลาจ๋าเลือกแมททีเรียลอย่างเลือกพื้นอะค่ะจ๋าก็จะเอาตัวอันนี้ค่ะที่เป็นตัวไม้ที่เป็นเหมือนแผ่นตัวอย่างลามิเนตนะคะไปวางก็คือเวลาเราวางเนี่ยเรารู้ว่าพื้นเราจะใช้ระนาบนอนเราก็จะวางพื้นในระนาบนอนแล้วก็วางลามิเนตแนวตั้งค่ะเพื่อจะดูว่าแบบแสงที่ตกกระทบเป็นยังไงแล้วเราก็จะหยิบกระเบื้องตัวนี้ค่ะไปเทียบแสงที่เป็นเหมือนแสงขาวแสงนวลอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเทียบกับตรงเหมือนถ้าเกิดโชว์รูมเขามีหน้าต่างก็ไปเทียบกับหน้าต่างดูว่าสีประมาณไหนแล้วมันเข้ากันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆต้องเทียบในหลายๆสภาพแสงใช่พี่เคยเห็นบางที่เขาอาจจะมีเป็นเหมือนตู้ไฟแล้วให้เปลี่ยนแสงได้เลยนะใช่ค่ะแบบนั้นก็จะช่วยเยอะแต่ว่าเหมือนพอเรามาใช้จริงๆเหมือนลูเมนหลอดไฟที่เราเลือกมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับโชว์รูมที่เขาแบบแสดงสินค้าค่ะมันก็อาจจะดูแบบเหมือนเป็นภาพรวมให้ได้ประมาณนึงค่ะอย่างพวกแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหยิบลามิเนตไปเทียบอันนี้ก็ต้องเป็นไม้สีเดียวกันก็สีเดียวกันด้วยใช่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความแบบเนี้ยบหรือเป็นความแบบว่าใช้คำว่าโรคจิตหน่อยก็ได้เพราะพี่จริงๆมันมีในทุกๆแบบอย่างพี่ทำสิ่งพิมพ์เองก็เหมือนกันเวลาเราไปตรวจงานพิมพ์เราก็ต้องดูทั้งในแสงนีออนแล้วก็ไปส่องแสงอะไรอย่างงี้นะแต่ก็จะทำให้เราได้ภาพรวมของบ้านที่มันใกล้เคียงมากขึ้นแต่สุดท้ายต่อให้มันโดดกันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมจ๊ะเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าแล้วแต่ความcrazy ของคนแล้วกันเลยเพราะอย่างเหมือนถ้าหัวเราจำอะค่ะว่าเหมือนโซฟาเราอะสีเทาแต่เราจะไปซื้อของที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อันอื่นที่มาวางข้างโซฟาเทาที่เราจำในหัวกับเทาที่เรามองเห็นนะมันอาจจะไม่ใช่เทาที่เฉดเดียวกันแล้วเวลามันอยู่ในแสงที่ไม่เท่ากันที่เราไปเจอวัตถุนั้นนะคะมันก็อาจจะแบบทำให้ไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดเอามาเทียบกันจริงๆมันอาจจะแบบไม่ได้โทนเดียวกันค่ะการเอาไปมันเป็นเหมือนย้ำความมั่นใจว่าสิ่งที่เราเลือกนั้นมันถูกต้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะครับอันนี้ก็ถือว่าคุยกันเรื่องแบบเป็นวิธีการในการเลือกอินทีเรียแล้วนะเลือกวัสดุ
พื่อที่จะคุมโทนสีได้แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆจ๋าเองก็มีประสบการณ์เพราะว่าก็ทำงานด้านสถาปนิกมาหลากหลายด้วยซึ่งจริงๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆให้จ๋าคุยไปอย่างหนึ่งเลยที่แบบรู้มาก็คือจ๋าทำเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเพื่อผู้สูงอายุด้วยใช่ค่ะก็คือเคยมีประสบการณ์ทำเหมือนการปรับปรุงบ้านสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นอาคารออกแบบเพื่อเหมือน healthy building อะไรต่างๆค่ะครับดังนั้นตั้งแต่ที่เราฟังมาเนี่ยนอกจากเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องของสุขภาวะธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการคำนึงถึงผู้สูงอายุเนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านนี้มันถูกเอามาคิดเยอะมากเลยใช่ค่ะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบเราคุยกันก็คือเรื่องที่จ๋าบอกว่า biophilic design พี่แบบไม่ได้รู้เยอะแต่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยให้จ๋าเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรฮะแล้วก็มีผลสำคัญต่อบ้านแต่ละหลังยังไงบ้างจริงๆหลักการนะคะมันอาจจะมาสะท้อนในรูปแบบสถาปัตยกรรมได้ยากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในวันนี้หรือวันที่เราแก่ชราลงอะค่ะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพื้นที่สีเขียวอะมันเป็นเหมือนสิ่งที่คอนเนคกันแล้วมันช่วยส่งเสริมให้สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการอยู่อาศัยค่ะเพราะถ้าหลักการเบื้องต้นธรรมดาเลยค่ะสีเขียวของต้นไม้มันคือสีที่เรามองไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายตามันเป็นสีของเฉดที่ทำให้เหมือนภายในร่างกายเราค่ะเกิดพลังงานแล้วก็กระตุ้นการทำกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วค่ะการที่ตัวเราสัมผัสกับธรรมชาติในการเดินบนพื้นที่เป็นพื้นหญ้าค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของเหมือนการซัพพอร์ตพวกข้อต่ออะไรอย่างนี้ไปด้วยเหมือนกันค่ะมันเป็นการเหมือนสัมผัสกับธรรมชาติด้วยร่างกายโดยตรงแต่ก็จะเป็นในหลายๆประสาทสัมผัสในหลายมิติใช่ไหมใช่ค่ะก็พวกประสาทสัมผัสทั้ง5ทั้งแบบว่าตาจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเห็นกลิ่นสัมผัสเดินข้อต่อการเชื่อมกราวิตี้ของพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจ๋าก็จะพยายามเอาธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในบ้านมากสุดหรืออาจจะให้มันอยู่รายล้อมแล้วเรามีโอกาสจะไปสัมผัสเขาได้มากที่สุดใช่ค่ะจริงๆมันก็อาจจะเป็นเหมือนหลักการที่เราเหมือนผสานการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตระหว่างมนุษย์กับพื้นที่สีเขียวอะค่ะเข้าด้วยกันไม่ได้เป็นเหมือนการแค่ปะทะกันทางตรงทางอ้อมอย่างเช่นสายตามองเห็นแต่มันอยู่ในเหมือนไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของตัวเราอะค่ะเหมือนเบรนเข้าไปด้วยกันค่ะแต่ว่าจริงๆอะหลักการอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแล้วแต่คนที่จะนำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้ในแบบของตัวเองอะนะคะก็อาจจะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวเท่าไหร่คือถ้าหลักการจริงคือต้องเบรนอินส่วนหนึ่งเลยเข้าไปให้ได้มากที่สุดแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูแหละว่าบ้านเราสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆพี่ว่าจะมากจะน้อยแต่ยังไงพื้นที่สีเขียวมันให้ประโยชน์กับเราได้อยู่แล้วนะโอเคครับทีนี้เล่าถึงด้านหลังนิดนึงหลังจากแพนทรีไปมีประตูอีก1 บานอันนี้คือข้างหลังมีครัวมีอะไรไหมจะเป็นครัวไทยค่ะเพราะว่าเหมือนครัวตรงนี้มันจะเป็นเหมือนครัวแห้งๆค่ะที่แบบว่าทำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแกะอาหารอะไรถ้าเกิดไม่ได้คุกกิ้งหนักถ้าเกิดเหมือนทำหนักๆก็จะไปอยู่ข้างหลังค่ะซึ่งข้างหลังมันจะเป็นส่วนเซอร์วิสทั้งหมดค่ะก็จะเป็นห้องครัวด้วยแล้วก็ห้องลอนดรี่ที่เป็นเหมือนแบบซักผ้ารีดผ้าอะไรก็อยู่ในห้องนั้นเชื่อมต่อไปเหมือนส่วนเซอร์วิสที่อยู่เป็นระเบียงด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปหน้าบ้านสมมติเอาขยะไปทิ้งอะไรก็คือหลังเนี่ยก็คือเป็นเซอร์วิสด้านข้างตรงนี้ไปเลยค่ะแล้วก็มีตรงนี้ประตูอีก1 บานอันนี้คือเป็นประตูห้องน้ำห้องน้ำซึ่งห้องน้ำอันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีอีก1 ประตูที่ทะลุไปที่ห้องนอนเลยคือเป็นห้องน้ำที่แชร์ร่วมกันมาใช่ค่ะจริงๆชั้น1อะค่ะทำเป็นห้องน้ำห้องเดียวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์เราอะก็คืออยู่กันเองซะส่วนใหญ่ค่ะอาจจะไม่ได้มีแขกเยอะส่วนมากก็จะเป็นแค่เพื่อนกับคนในครอบครัวค่ะแล้วก็ใช้เป็นห้องน้ำเนี่ยร่วมกันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าในเรื่องของการอยู่อาศัยแล้วเราอายุมากไปเป็นเหมือนพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุอะค่ะถ้าเราแก่มาพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเหมือนพื้นที่ส่วนที่เราใช้ชีวิตเลยไม่ใช่แค่เฉพาะห้องนอนค่ะมันก็เลยเหมือนเบรนทั้งหมดเข้าไปเป็นพื้นที่ของการอยู่อาศัยทั้งหมดค่ะตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับจ๋าใช่ค่ะจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เราพูดกันถึงตอนที่เราอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็มองขึ้นมาเห็นตัวแนวที่มันเป็นก๊าซบล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนั่งเล่นแล้วมองขึ้นมาตรงนี้คือฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันอะไรนะฮะฟังก์ชันจริงๆเอาไว้นั่งทำงานค่ะเหมือนเวลาเรานั่งทำงานอย่างเงี้ยในเวลาเหมือนกลางวันนะคะเราก็ยังเห็นคนแบบเข้าออกตัวบ้านเชื่อมไปกับข้างล่างเห็นเหมือนข้างล่างถ้ามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อมกับพื้นที่สีเขียวที่อยู่ข้างหลังด้วยค่ะมันก็สามารถเหมือนนั่งหันหน้าเทควิวเหมือนพักสายตาเวลาเหมือนนั่งก้มหน้าหรือมองจอคอมนานๆได้มองสีเขียวก็เป็นการช่วยพักสายตาไปด้วยครับ
จริงๆในแต่ละมุมของบ้านนี่ก็คือแทบจะแบบมีแสงธรรมชาติเข้ามาถึงได้แบบคุณภาพของแสงดีเลยนะใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้พี่มองมันจะเป็นเหมือนแบบถ้ามองเป็นเหมือนสะพานได้ไหมก่อนที่จะเข้าสู่อันนี้ห้องนอนหลักใช่ไหมฮะใช่ครับจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเหมือน transition space เหมือนกันค่ะเหมือนหลังจากแบบว่าทำงานหรือกลับมาอะไรเหนื่อยๆก็คือตรงนั้นนะคะมันก็จะเป็นพื้นที่เปลี่ยนถ่ายจากแบบที่เราทำอะไรมาในทั้งวันเข้าไปสู่พื้นที่ในการพักผ่อนอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เองก็เป็นโถงสูงเหมือนกันนะแล้วก็จากตอนแรกที่จ๋าบอกว่าไอ้ก๊าซบอกเนี่ยมันจะยิงขึ้นไปถึงชั้น3เลยตรงนี้เราก็เพิ่งมาเห็นชัดเจนนะใช่ค่ะให้เล่าถึงพื้นที่ชั้น3ด้านบนหน่อยฮะเราพอจะเห็นแล้วว่ามันเป็นหิ้งพระอะไรใช่ค่ะก็จริงๆหิ้งพระเนี่ยจะอยู่ชั้น3ให้พระหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะแล้วก็ตัวแบ็กกิ้งของตัวบล็อกแก้วเนี้ยค่ะก็เหมือนจะเชื่อมต่อระหว่างชั้น2กับชั้น3ไปด้วยค่ะซึ่งถ้าดูในเรื่องของการโฟลว์ของอากาศนะคะมันเป็นการโฟลว์ตั้งแต่ชั้น1ขึ้นมาถึงชั้น3เลยค่ะเพราะว่ามันก็ด้วยช่องว่างของตัวบล็อกแก้วอะค่ะมันก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนอากาศข้างในได้ค่ะแล้วด้วยพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้มีหน้าต่างเป็นของตัวเองเป็นพื้นที่ที่แบบปิดทึบที่มีเหมือนผนังทั้ง4ด้านค่ะมันก็จะใช้เป็นอากาศการไหลเวียนของตัวบ้านเป็นหลักค่ะแล้วก็ชั้น3นี่เดี๋ยวให้พูดไปเลยว่านอกจากฟังก์ชันที่มีเป็นแบบหิ้งพระแล้วก็คือมีอีกห้องนอนใช่ค่ะก็จะเป็นห้องนอนที่เหมือนเผื่อเอาไว้ถ้าเกิดอนาคตเกิดมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถอยู่ได้2คนค่ะโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้จ๋าพาเข้าไปดูมาสเตอร์เบดรูมได้เลยค่ะเราเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับจ๋าเข้ามายังไม่เห็นเตียงไม่เห็นส่วนพักผ่อนนะใช่เป็นฟีลแบบเหมือนเป็น living เป็นอะไรอย่างนี้ก่อนให้จ๋าเล่าให้ฟังว่าดีไซน์ห้องนอนเป็นยังไงบ้างฮะจริงๆเหมือนห้องนี้ก็เป็นเหมือนห้อง Family Room อย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าสมมุติมีลูกอะไรเงี้ยก็จะมาใช้เหมือนพื้นที่ตรงนี้เหมือนแชร์ร่วมกันได้ก่อนค่ะแต่พื้นที่นอนหลักๆก็จะอยู่ห้องนี้ค่ะส่วนอีกทางนั้นก็จะเป็นพวกห้อง walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำค่ะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันดูครับอันนี้เลือกเป็นกระจกลอนด้วยเนาะใช่ก็จะได้พังสายตาให้แบบเห็นกันลางๆได้ค่ะอันนี้ก็เป็นก้อนแรกที่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับก็เป็นห้องนอนส่วนนี้เป็น Family แล้วก็ก้อนที่3ก็คือจะเป็น walk-in closet และก้อนสุดท้ายก็คือห้องน้ำใช่ค่ะก็ทั้งฟลอร์เนี้ยค่ะความยาวของตัวบ้านนะคะมาสเตอร์ก็คือใช้เต็มความยาวใช่ค่ะก็มีระเบียงเชื่อมไปข้างหน้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกแก้วอะค่ะที่ใช้เหมือนเป็นตัวเหมือนสกรีนที่เหมือนพรางสายตาจากข้างนอกให้แบบข้างในดูส่วนตัวนิดนึงค่ะอันนี้ก็คือยังเปิดออกไปใช้พื้นที่ด้านหน้าได้ค่ะแล้วก็การตกแต่งโดยรวมก็คือยังตามมาจากด้านล่างนะเรื่องโทนเดียวกันใช่เราจะเปลี่ยนแค่ตัว finishing พื้นค่ะเหมือนข้างล่างอ่ะมันเป็นการใช้งานหนักๆที่เป็นเหมือน common area ก็จะเป็นกระเบื้องค่ะก็จะทนรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยได้ดีกว่าแต่ชั้น2ชั้น3อาจจะเป็น engineering wood ค่ะที่แบบผิวหน้าเป็นไม้จริงเวลาเดินสัมผัสอะไรเงี้ยกับมูดมันก็จะได้อารมณ์ที่มันดูอบอุ่นขึ้นดูสบายตาดูแบบน่านอนมากขึ้นแล้วส่วนของ walk-in closet ล่ะฮะมีการดีไซน์ยังไงบ้างนี่แอบเห็นมีไอแลนด์ตรงกลางใช่ค่ะไอแลนด์ก็คือแบ่งครึ่งๆเลยค่ะ2ฝั่งแต่ฝั่งไหนเป็นตู้เต็มก็จะเป็นของจ๋าฝั่งไหนถ้าแบบมีโต๊ะนั่งทำแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นของพี่แมนไปซึ่งโต๊ะแต่งหน้าก็จ๋าใช้ด้วยใช่ก็ใช้ด้วยกันใช่แต่ยังไงเราก็มีสิทธิ์มากกว่านะใช่ค่ะแล้วห้องน้ำห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับห้องน้ำอันนี้จริงๆห้องน้ำทุกห้องของตัวบ้านนะคะหลักการเลยคือจะไม่หันชักโครกออกไปหน้าตัวบ้านค่ะอันนี้ฮวงจุ้ยหรืออะไรฮวงจุ้ยด้วยค่ะกับทุกครั้งที่เวลาทำบ้านให้ลูกค้าแต่ละคนก็จะคอนเซิร์นเรื่องนี้แต่บางคนก็แบบจริงจังแค่ชั้น1นะคะเพราะว่าเป็นเหมือนห้องน้ำหลักแล้วมีเหตุผลรองรับว่าทำไมถึงหันหน้าบ้านไม่ได้จริงๆความรู้สึกด้วยเหมือนเวลาเรานั่งแล้วแบบนั่งถ่ายแล้วหันไปหน้าตัวบ้านก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เหมือนกันค่ะอาจจะเป็นจิตวิทยาแต่ละคนที่ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันแล้วก็ส่วนของห้องน้ำจะเห็นว่ามันมีระเบียงเปิดไปข้างนอกได้ด้วยนะเนี่ยที่เห็นจากตรงนี้ใช่อันนี้มีฟังก์ชันไว้ทำอะไรบ้างฮะมันก็สามารถเอาเหมือนตากเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรารู้สึกว่าอยากแบบว่าตากนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นผ้าทำความสะอาดอะไรอย่างงี้ค่ะส่วนการออกแบบห้องน้ำโดยความชอบส่วนตัวชอบที่จะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้ออกจากกันอย่างชัดเจนค่ะก็เลยจะมีการเหมือนแยกส่วนที่เป็นเหมือนชักโครกกับอ่างล้างมืออย่างเงี้ยค่ะแยกออกมาเป็นโซนของตัวเองแล้วก็ส่วนอาบน้ำก็คือเชื่อมกับเอ็กทีเรียเพราะว่าถ้าเกิดได้แสงธรรมชาติเข้ามาในเวลาเราอาบน้ำเสร็จอะค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบกวาดน้ำตลอดธรรมชาติแสงอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยทำให้แบบมันสามารถแห้งได้ไวขึ้นนะคะ
ครับผมก็ยังคงเป็นอย่างที่เราบอกเลยว่าในทุกๆมุมของบ้านหลังนี้เนี่ยเราเห็นแสงธรรมชาติเข้ามาได้ทุกๆส่วนเลยใช่ก็เป็นเรื่องของสุขภาวะต่างๆด้วยเราดูบ้านกันครบแล้วนะฮะแล้วก็กลับมาที่จุดแรกหน้าบ้านเลยด้วยความที่จ๋าเองก็เคยทำงานเป็นแบบบริษัทใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในสายงานหรือว่าในตำแหน่งนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเพื่อผู้สูงอายุด้วยดังนั้นก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะมีแบบไอเดียหรือมุมมองที่จ๋าน่าจะแชร์ให้กับคนดูได้แล้วก็บ้านหลังนี้เองอย่างที่จ๋าบอกว่าก็วางไว้สำหรับการอยู่แบบไปยาวๆเลยด้วยอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าอย่างบ้านที่ต้องออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยเวลาพี่ไปรีวิวหรือเห็นเขาพูดกันน่ะก็จะมีคำว่า universal design มีแลมป์บ้างละไม่ต้องมีสเต็ปมีล้าวจับอะไรแบบเนี้ยจริงๆแบบนั้นมันโอเคไหมหรือมันเพียงพอไหมหรือว่าในมุมของจ๋าเองที่ทำมานานอ่ะมันมีมุมมองที่แตกต่างเพิ่มเติมเนี่ยค่ะจริงๆคำว่า universal design อะค่ะมันเป็นการออกแบบสำหรับทุกคนค่ะตั้งแต่เด็กๆวัยชราหรือว่าผู้ทุพพลภาพต่างๆนะคะมันเป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นเหมือนพื้นที่สาธารณะแล้วมาใช้งานหลายคนแต่ในสเกลที่เป็นสเกลการอยู่อาศัยหรือเป็นบ้านคนนะคะอย่างถ้าตามจริงๆแล้วว่าสรีระแต่ละคนความชอบก็ไม่เหมือนกันค่ะแต่การที่จะดึงเอาหลักการในการทำเป็นออกแบบเพื่อผู้สูงอายุอะค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะต้องรีเลทกับตัวรูปร่างกับสรีระของเราด้วยความสูงที่ไม่เหมือนกันระยะการใช้งานที่ถนัดแต่ละบุคคลก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะหรือถ้าเกิดในมองในเรื่องของการเป็นผู้สูงอายุจริงๆอะค่ะโรคที่เป็นโรคประจำตัวแต่ละคนอะก็อาจจะทำให้รูปแบบการปรับสภาพแวดล้อมการอยู่อาศัยมันแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยในบางจุดนะคะแล้วก็การถนัดซ้ายถนัดขวาอะไรเงี้ยก็มีผลกับการใช้งานค่ะซึ่งถ้าเราเอามาออกแบบจริงๆกับบ้านนะคะมันสามารถประยุกต์ให้กับยูเซอร์ที่เป็นคนใช้งานเป็นหลักได้จริงๆอย่างเช่นการเลือกชักโครกความสูงชักโครกเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบไซส์ for all ที่เป็นแบบสำหรับทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีฟรีไซส์แน่นอนใช่ค่ะจริงๆถ้าจะเลือกชักโครกที่ดีสำหรับแต่ละคนให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะมันก็จะต้องเป็นการเลือกชักโครกที่เหมือนแบบระยะตั้งแต่พื้นถึงข้อพับอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถนั่งแล้วขาไม่ลอยหรือขาไม่กระดกสูงอย่างเงี้ยก็คือให้เป็นเหมือนการนั่งแล้วก็คือสามารถทำให้การขับถ่ายอย่างเงี้ยมันสมูทขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เกิดการบาดเจ็บจากการใช้งานในสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหรือณวันที่อนาคตเราแบบแก่ชราภาพมากแล้วต้องการอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกตัวเองมากขึ้นการติดตั้งราวจับหรืออะไรต่างๆอันนี้ค่ะมันก็ค่อยมาแอดออนเสริมให้กับเราให้ใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นแต่อย่างพื้นฐานที่มันเป็นลักษณะที่ต้องทำไว้ตั้งแต่แรกอย่างเช่นสเต็ปพื้นที่เป็นสเต็ปเดียวกันนะคะถ้าคิดไว้ตั้งแต่เริ่มเลยก็จะดีงานรีโนเวทในอนาคตก็จะน้อยค่ะแต่ถ้าเป็นบ้านที่จะรีโนเวทสำหรับผู้สูงอายุจริงๆนะคะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนพื้นที่ต่างสเต็ปแล้วเราไปเทพื้นให้มันเสมอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในลักษณะของการใช้งานจริงๆถ้าณวันนี้เขาเป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะเขาจะใช้งานสะดวกสบายและปลอดภัยในบ้านเขาเขาค่อนข้างจะมีความคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมเขาค่ะบางทีแค่ติดอุปกรณ์นิดหน่อยก็จะช่วยเสริมแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้เขามากขึ้นอย่างเช่นพื้นที่ต่างสเต็ปกันอย่างเงี้ยค่ะเราเอาราวจับตัวไอแกนตั้งอันนึงอะค่ะไปติดไว้เพื่อให้เขาจับเพื่อพยุงในการเปลี่ยนถ่ายสเต็ปใช่ค่ะก็ช่วยได้เหมือนกันหรือว่าในการเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆอย่างเช่นเรานั่งอยู่เราต้องการจะยืนอิริยาบถอย่างนี้ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นพวกโต๊ะกินข้าวที่นั่งอาบน้ำหรือว่าชักโครกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวที่จะช่วยได้ก็อาจจะเป็นราวจับตัว L อย่างเงี้ยค่ะที่เราสามารถเหนี่ยวตัวช่วยแบบเราดึงขึ้นมาได้หรือว่าแบบกดด้านข้างที่เป็นเหมือนราวจับที่มันสามารถพับเก็บได้อย่างเงี้ยค่ะในการค้ำตัวขึ้นมาแต่อะไรแบบนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวสรีระกับสภาพร่างกายของแต่ละคนว่ามันถึงจุดไหนที่ควรจะใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าในปัจจุบันถ้าเรายังใช้ชีวิตอย่างอิสระแล้วก็แบบใช้ชีวิตได้สะดวกสบายอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นกับสิ่งนั้นแล้วถ้าเกิดเอาสิ่งนั้นเข้ามาในเวลาที่มันยังไม่ใช่ค่ะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกะกะหรือว่าแบบสะสมฝุ่นให้เราต้องดูแลเพิ่มขึ้นค่ะครับแต่มันก็เป็นมุมมองที่พี่ก็ไม่เคยนึกถึงนะเพราะโดยทั่วไปพอเราติดกับคำว่า universal design เนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบซ้ำๆไม่ต้องมีสเต็ปนะหรือบางทีตัวของอ่างล้างหน้าโค้งเข้าไปเพื่อรถเข็นเข้าได้ประตูบานใหญ่หน่อยรถเข็นเข้าสบายๆอะไรแบบนี้แต่พอจ๋าแบบ
พลิกว่าเฮ้ยจริงๆมันควรจะต้องเป็นแต่ละคนซึ่งอันนี้พี่ว่าจริงเลยมันต้องถูกคัสตอมไมซ์มาเฉพาะรายบุคคลเพราะแต่ละคนสรีระไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ทีนี้แล้วบ้านทุกหลังเขาจะสามารถทำได้จริงๆไหมอันนี้มันก็คงต้องแล้วแต่แบบงบประมาณหรืออะไรหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมใช่ค่ะจริงๆพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็มีผลค่ะเหมือนในการปรับบ้านเพื่อผู้สูงอายุอะค่ะมันอาจจะไม่ได้มองแค่ตัวบ้านอย่างเดียวมันต้องมองถึงแบบสรีระสภาพร่างกายของเขาณวันนั้นหรือสิ่งที่เป็นข้อควรระวังของตัวโรคนั้นๆนะคะในการเอามาปรับให้มันอยู่สบายขึ้นเพราะว่าในลักษณะของการอยู่อาศัยจริงๆอะค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะมีหลายมิติที่เกี่ยวข้องกันเราก็ต้องดูด้วยว่าพอเราวันที่เราแก่ตัวไปเนี่ยปัญหาของเรามันเป็นที่ตรงไหนสมมติเป็นที่ไขข้อการเดินก็อย่างนึงเป็นที่สายตาก็อาจจะแบบนึงนะการได้ยินก็แบบนึงดังนั้นการออกแบบค่อยมาช่วยแก้ในแต่ละจุดใช่ค่ะแต่อย่างพื้นฐานที่แบบพี่แกบอกว่าแสงแต่ละที่อะค่ะมันค่อนข้างส่องถึงอะจริงๆแสงอะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุคือเหมือนเราแก่ตัวชราภาพมาทุกส่วนของร่างกายเรามันมีความเสื่อมถอยถดถอยลงเป็นภาวะถดถอยโดยเฉพาะสายตาเราอาจจะแยกสีอะไรได้ยากขึ้นมองเห็นอะไรได้แบบชัดเจนน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะการเอาแสงเข้ามาเรียนรู้ได้ว่าเวลานี้คือเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถทำให้นาฬิกาชีวิตของเขาว่าใช้งานได้อย่างปกติสุขค่ะแล้วก็แบบยังเห็นวัตถุต่างๆได้ชัดเจนมันค่อนข้างที่จะลิงก์เกี่ยวกับตัว mood and tone ของตัวบ้านค่ะคือ mood and tone ที่จะอยู่สบายสำหรับผู้สูงอายุมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโทนอ่อนเสมอไปแต่ว่าในด้วยหลักการอยู่อาศัยจริงๆโทนอ่อนมันอาจจะเอื้อต่อการใช้ชีวิตได้ดีกว่าอย่างเช่นวัตถุอยู่บนพื้นที่ที่เป็นเหมือนพื้นสีอ่อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเห็นวัตถุได้ชัดเจนการที่จะเดินไปตกหรือว่าไปสะดุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะน้อยกว่าค่ะแต่ถ้าอยู่บนเข้มแล้วเขาแบบว่าความชอบส่วนตัวสบายใจที่จะอยู่ในมูดโทนที่มันเป็นโทนเข้มมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดค่ะมันก็เป็นการอาจจะเป็นการฮีลลิ่งแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับแต่ละคนในเรื่องมูดโทนการออกแบบหรือความชอบไลฟ์สไตล์ก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดนึงที่น่าสนใจเพราะหลายๆคนเองอาจจะไม่ได้คิดว่าการเลือกมูดโทนของอินทีเรียเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกเพื่ออนาคตเราหรือเปล่าอาจจะเลือกแค่ความชอบทุกวันนี้แต่อย่างที่จ๋าบอกคือมันอาจจะมีเรื่องของการฮีลลิ่งการรีคอเวอรี่ต่างๆซึ่งในอนาคตเราอาจจะจำเป็นต้องให้เขาช่วยเราเนาะใช่แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องตามตำราว่าสีสว่างอะไรเสมอไปถ้าเกิดคนที่ชอบสีเข้มสีฟ้าหรือสีอะไรเงี้ยอาจจะดีกับจิตใจเขามากกว่าก็ได้ใช่เหมือนบ้านที่เราจะไปรีโนเวทปรับปรุงอะค่ะบางหลังถ้าเกิดเขาทาสีเป็นสีเขียวอยู่แล้วหรือสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นสีโทนเข้มเราก็จะไม่ได้ให้เขาแบบทาสีขาวไปนะบางทีมันเป็นความสบายใจเขาหรือเป็นความเชื่อที่เขารู้สึกว่านี่แหละฮวงจุ้ยที่ดีกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความเป็นปัจเจกแต่ละบุคคลค่ะก็จริงๆฮวงจุ้ยที่ดีหรือว่าสภาวะความการอยู่อาศัยที่ดีมันก็คือความสุขจากการอยู่อาศัยของคนคนนั้นมากกว่าอันนี้อาจจะเป็นในมุมมองจ๋า